วัสดีค่ะจากมาตรการชิมช็อปใช้นะคะซึ่งเป็นมาตรการที่ทางรัฐบาลค่ะจะทำขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศนะคะสนับสนุนให้ประชาชนออกมาท่องเที่ยวใช้จ่ายเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจของไทยนั้นดีขึ้นนะคะก็ตอนนี้ทางรัฐบาลก็ได้เปิดให้ประชาชนที่สนใจนะคะลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ในส่วนนี้นะคะแล้วก็นำเงินไปท่องเที่ยวใช้จ่ายกันซึ่งก็มีคนให้ความสนใจกันอย่างมากมายเลยค่ะซึ่งสำหรับบางคนนะคะที่ยังไม่รู้ว่าจะนำเงินในส่วนนี้นะคะไปท่องเที่ยวใช้จ่ายที่ไหนหรือทำอะไรนะคะทางเราก็มีสถานประกอบการนะคะที่เข้าร่วมมาตรการแล้วก็เป็นกิจกรรมดีๆที่รับรองว่าหลายๆคนอาจจะชอบค่ะซึ่งนั่นก็คือกิจกรรมการล่องเรือดินเนอร์นะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับผู้คนที่ต้องการที่จะพักผ่อนพร้อมกับรับประทานอาหารที่แสนอร่อยไปด้วยนะคะก็สำหรับเจ้าพระยาปรินเซสนะคะก็เป็นอีกที่หนึ่งค่ะที่ได้เข้าร่วมมาตรการชิมช็อปใช้เนาะซึ่งทุกท่านนะคะจะได้สัมผัสกับความหรูหรานะคะบนเรือพร้อมบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนค่ะพร้อมด้วยความตื่นตาตื่นใจนะคะเพียงแค่คุณได้เริ่มย่างก้าวเข้ามาบนเรือเจ้าพระยาปรินเซสนะคะคุณก็จะได้สัมผัสถึงความหรูหรายิ่งใหญ่ตระการตาของตัวเรือนะคะพร้อมทั้งที่นั่งอันหรูหราถึง500ที่นั่งเลยค่ะอีกทั้งนะคะทุกท่านยังได้ชมกับสถาปัตยกรรมอันมีชื่อเสียงทางประวัติศาสตร์ที่สวยงามล้ำเลิศค่ะแล้วก็ทางเรือของเรานะคะจะนำพาท่านล่องลำน้ำไปด้วยโปรแกรมที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ได้สัมผัสบรรยากาศไอเย็นบนพื้นน้ำท่ามกลางความเป็นไทยด้วยค่ะสำหรับบรรยากาศบนเรือนะคะก็จะตกแต่งด้วยศิลปกรรมผสมผสานสไตล์ไทยประยุกต์นะคะทั้งยังได้แบ่งสัดส่วนเพื่อความรู้สึกแตกต่างเอาไว้ทั้ง2ชั้นค่ะโดยชั้นล่างนะคะจะเป็นห้องปรับอากาศค่ะส่วนชั้นบนเป็นแบบเปิดโล่งนะคะสำหรับท่านที่ชื่นชอบลมธรรมชาตินะคะก็จะได้ขึ้นมารับลมพร้อมชมวิวกันอย่างผ่อนคลายค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะทุกท่านก็จะได้ริมรสกับอาหารไทยและอาหารนานาชาติแบบบุฟเฟ่ภายใต้แสงเทียนนะคะพร้อมทั้งเพลิดเพลินกับดนตรีแซกโซโฟนและนักร้องชาวฟิลิปปินส์ในสไตล์ป๊อปแจ๊สนะคะพร้อมด้วยได้ชมบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนค่ะพร้อมกับสถาปัตยกรรมอันมีชื่อเสียงทางประวัติศาสตร์นะคะที่สวยงามล้ำเลิศที่จะประดับประดาแสงไฟไว้อย่างสวยงามอาทิเช่นก็จะเป็นพระบรมมหาราชวังแล้วก็วัดอรุณราชวรารามนะคะแล้วก็พระราชวังบางขุนพรหมวัดกัลยาณมิตรแล้วก็สะพานพระราม8ค่ะซึ่งหากท่านไหนนะคะมีความสนใจที่จะมีเวลาดีๆนะคะแล้วก็เป็นเวลาที่ได้พักผ่อนอย่างนี้นะคะทางเจ้าพระยาปรินเซสนะคะก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจค่ะหากใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางที่ให้ไว้ตรง description นะคะเราหวังว่าถ้าทุกคนได้มาใช้บริการที่นี่นะคะก็จะเป็นการเดินทางที่ทุกคนจะได้พักผ่อนหย่อนใจและน่าจดจำตลอด2ชั่วโมงกับเรือเจ้าพระยาปรินเซสนะคะได้สัมผัสความหรูหราด้วยอาหารมื้อค่ำที่แสนจะโรแมนติกกับคนที่คุณรู้ใจหรือคนพิเศษอย่างไม่มีวันลืมเลือนเลยค่ะ